สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive Online Review by JB ครับวันนี้ผมบอมครับในรายการ Drive Online Review ครับวันนี้ผมขอเสนอครับหมวกกันน็อก1ตัวครับจากแบรนด์ HJC ครับนั่นคือ HJC Alpha 1นั่นเองโอเคครับสำหรับวันนี้ครับหมวกกันน็อกที่เราได้มาครับค่อนข้างสเปเชียลมากๆเลยซึ่งต้องบอกว่าหมวกใบนี้ที่วันนี้ผมพามารีวิวครับผมไม่ได้เทสต์ไดรฟ์ใดๆทั้งสิ้นครับได้สปอนเซอร์จากพี่ตึกครับ TK Racing by SBK ครับในการสปอนเซอร์หมวกใบนี้มาคือจริงๆผมอยากดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนวมเป็นยังไงเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทางบ้านครับได้ตัดสินใจในการซื้อหมวกกันน็อก1ใบนะครับสำหรับ HJC Alpha ตัวนี้นะครับ Alpha 1สิใช่ไหมนะครับเอาล่ะเรามาดูครับตัวนี้ครับเป็นลาย Red Bull ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นลายที่เป็น Special ลายกราฟิกมากๆนะครับเรามาดูก่อนว่าจริงๆแล้วหมวกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาเดิมๆเนาะถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสังเกตครับก็จะมีในส่วนของชิลประหลอดเนี่ยที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับที่เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังเพิ่มเข้ามาซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างลงตัวแล้วก็เอาตรงๆผมคิดว่ามันสวยมากๆนะสำหรับการมีออปชั่นเสริมลักษณะนี้นะครับซึ่งใบนี้นี่นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบสายนักแข่งขับด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ใช้ในการขับขี่ทั่วไปเนี่ยผมว่าใบนี้เหลือแน่นอนนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูส่วนที่เราคิดว่าหมวกใบนี้มีดีนะครับเรามาดูที่พื้นฐานของเขาก่อนนะครับหมวกใบนี้ครับมาตรฐานครับจะอยู่ที่ CER นะครับ22/06เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปกติเราเห็นหมวกกันน็อกใบใหม่ๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ ECE 22.5 22.5ใช่ไหมครับซึ่งตัวนี้เนี่ยได้รับการันตีที่22นะครับ/06เรียบร้อยแล้วน้ำหนักเน็ตนะครับถ้าเกิดว่าไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งครับจะอยู่ที่ 1,600 กรัมนะครับแล้วก็หลังจากถ้าเกิดวิดแบบ optional part เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,760 กรัมนะครับคราวนี้เรามาดูครับจุดที่เป็นจุดช่องลมต่างๆนะครับของเจ้าหมวกใบนี้นะครับผมต้องบอกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าสวยงามมากที่ปิดช่องลมบริเวณหน้าผากนะครับจะเป็นอยู่ด้านบนสองข้างครับซ้ายขวานะครับแล้วก็บริเวณนี้ครับคือบริเวณตรงกลางถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะทำการเลื่อนซ้ายขวานะครับซึ่งผมต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูผมพูดตรงๆเลยว่ามันดูไม่กอกแกกนะครับสำหรับหมวกกันน็อกใบนี้อีกจุดหนึ่งครับที่สำคัญสำหรับหมวกใบนี้เนี่ยถ้าเป็น optional เสริมครับก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์หลายๆคนจะเห็นว่าสปอยเลอร์ตกแต่งนะครับด้านหลังของหมวกกันน็อกแต่ละตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ยพอเราเอามาติดเนี่ยแล้วมันดูไม่ค่อยลงตัวนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมีชุดแต่ง optional ที่เป็นสปอยเลอร์เนี่ยค่อนข้างลงตัวติดจากโรงงานนะครับถามว่าจากโรงงานไหมไม่ใช่สิเป็น optional เสริมนะครับที่สามารถหาซื้อได้แหละนะครับโดยผ่านทาง Comic Shop ก็ได้นะเพราะว่าเป็นตัวแทน HJC โดยตรงนะครับถ้าผมบอกว่าหมวกใบนี้สปอยเลอร์ตรงนี้ทำให้ผมคิดถึงตัวไหนก็น่าจะเป็น X-Lite เนาะ X-Lite ตัวรุ่นยุคปัจจุบันที่มีติดสปอยเลอร์ที่แบบดูแล้วลงตัวคราวนี้เรามาดูจุดต่อไปครับถ้าเกิดว่าหมวกกันน็อกใบนี้นะครับก็แน่นอนแหละในส่วนของชิลครับก็จะมีพินล็อกให้นะครับสองข้างนะครับซึ่งถ้าเรามองในแนวตรงเนี่ยก็พินล็อกเนี่ยเป็นจุดแต่งของ HJC ได้ดีเลยเพราะพินล็อกมันใหญ่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันจะทำให้ดูสวยมากขึ้นซึ่งต้องบอกว่าหมวกกันน็อกมันสวยอยู่แล้วนะแต่บางครั้งเนี่ยบางคนชอบเล่นหมวกกันน็อกก็เปลี่ยนลวดลายของพินล็อกกันไปเปลี่ยนสีกันไปนะครับว่ากันไปตามที่ชอบนะครับสำหรับเจ้าตัวชิลครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ทางนักแข่งนะครับหรือว่าพี่ตึกของเรานั่นเองนะครับใช้ในส่วนของชิลประหลอดนะครับมันก็จะทำให้ดูแบบดูสปอร์ตมากขึ้นดูลุคสปอร์ตมากขึ้นซึ่งเอาตรงผมไม่ได้ใส่เลยนะเพราะว่าหมวกใบนี้เนี่ยไซส์ XL ที่สำคัญเนี่ยหมวกกันน็อกที่มีเจ้าของแล้วครับถ้าคุณไปใส่หมวกกันน็อกคนอื่นเพราะว่านวมบางทีฟิตติ้งมันเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไม่เทสต์ไดรฟ์ให้ชมกันนะครับคราวนี้เรามาดูครับในส่วนของเจ้าตัวชิลด้านข้างครับเจ้าตัวเปิดปิดล็อกชิลครับผมมองไม่เห็นอยู่ตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยเป็นกิมมิคที่ผมว่าดีมากเลยสไลด์การปิดล็อกชิลนะครับเปิดปิดล็อกชิลต่างๆเนี่ยมันทำให้ชิลเนี่ยค่อนข้างกระชับแข็งแรงและที่สำคัญเนี่ยหลายๆคนไปเจอ HJC Alpha 10 Alpha 11เนี่ยจะมีปัญหาเวลาแบบบางทีเผลอเลื่อนเนาะชิลไปสุดอย่างเงี้ยมันเท่ากับปลดล็อกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ใช้วิธีการมีคลิปด้านข้างนะครับที่จะใช้ในการปลดล็อกนะครับซึ่งผมบอกว่าเฮ้ย
ทำออกมาดีมากนะครับถ้าเกิดคุณดึงเจ้าตัวคลิปมาผมดึงด้านหลังให้ดูลักษณะนี้นะครับมันก็เป็นวิธีการปิดล็อกชิลที่ดีคราวนี้ครับเรามาดูนวมหมวกด้านในครับนวมหมวกด้านในเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด1 2 3 ชิ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหมวกเรซซิ่งนะครับเขาก็จะมีช่องที่เว้าสำหรับใส่เจ้าตัวหูฟังนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นแล้วมันอาจจะมืดนิดนึงนะครับมีการเว้ามาให้ซึ่งเฮ้ยผมว่ามันเหมาะสมกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยนะมันไม่ใช่ว่าแบบว่าทำออกมาเพื่อแข่งเรซซิ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับอีกจุดหนึ่งครับก็จะเป็นพวกตัวปิดทางนะครับซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับกล่องผมมองว่าในราคาของ HJC Alpha One ตัวนี้นะครับผมมันเป็นหมวกที่น่าเล่นนะแล้วก็ในความเป็นกลิ่นอายของ HJC ครับเป็นหมวกที่นักแข่งหลายคนเนาะก็เขาเรียกว่าเลือกใช้เหมือนกันนะครับก็เป็นสปอนเซอร์จาก HJC แหละก็มาตรฐานได้รูปทรงได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ HJC ที่บางคนติดภาพลักษณ์ HJC ว่าแบบเฮ้ยต้องเป็นหมวกกันน็อกใบใหญ่ๆแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนาะเขาก็ตีตลาดมาตั้งแต่ HJC Alpha 10 11พวกเนี้ยครับ10 plus 11ผมว่าเขาทำได้ดีมาตลอดเลยนะแม้กระทั่งแบบ HJC ตัวล่างๆอย่างเงี้ยก็มาตรฐานผมว่าก็ชนกับมาตรฐานตลาดทั่วไปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับวันนี้ครับที่เรานำ Alpha One มาเนี่ยเอาตรงส่วนตัวอยากได้เลยนะเห็นแล้วชอบมากนะครับกราฟิกโดยที่ไม่ต้องไปปรับนะครับในราคา 30,000 กับลวดลายนะครับกับเบเนฟิตที่คุณได้จากหมวกใบนี้นะครับผมต้องบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่านะแล้วก็น่าเล่นมากๆนะครับส่วนเรื่องเสียงลมเรื่องอะไรผมไม่ซีเรียสนะโดยเฉพาะหมวกที่ต้องใช้ทำความเร็วอะครับเรื่องลมเนี่ยผมว่าเสียงลมไม่ได้ซีเรียสเลยขอแค่มันไม่ช้อนขึ้นตาเนี่ยสำหรับผมถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับเอาล่ะครับสุดท้ายนี้ครับก็สำหรับใครที่กำลังหาหมวกกันน็อกสัก1 ใบครับในการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะใช้ชีวิตประจำวันหรือการออกทริปครับผมว่า HJC Alpha One เนี่ยก็เป็นตัวเรือธงตัวหนึ่งนะครับของ HJC ที่คุณใส่แล้วคุณอาจจะแบบเอาไปโชว์ก็ได้นะในเวลาขับนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือก 30,000 ที่จ่ายเงินไปผมว่าคุ้มราคาแน่นอนกับการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ครับถ้าใครนะครับชอบนะครับแล้วก็อยากให้รีวิวหมวกดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับกับ Drive and Line Review by JB ครับวันนี้ครับขอบคุณทีมงาน Helmet Lover ครับแล้วก็ที่สำคัญครับขอบคุณสปอนเซอร์ครับจากตรงนี้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมบอม Drive and Line Review by JB ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ